สวัสดีครับคลิปนี้จะเป็นการซ่อมเมาส์คลิกไม่ติดคลิกลากแล้วก็หลุดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นที่ตัวสวิตช์เมาส์เขาเรียกว่าไมโครสวิตช์แต่ว่าเมาส์แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีไมโครสวิตช์รุ่นที่ต่างกันนะครับบางตัวก็จะเป็นรุ่นเก่าบางตัวเป็นรุ่นไร้เสียงเมาส์เงียบนะครับก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งตัวนี้เป็น Logitech M650 ใช้ดีมากนะครับตัวนี้ก็ราคาเกือบพันนะครับตอนนี้ใช้มาถึงระยะเวลาหนึ่งสวิตช์มันเก่าแล้วมันเสื่อมนะครับก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้ผมก็จะถอดน็อตซึ่งรุ่นนี้ถอดน็อตค่อนข้างง่ายนะครับเนื่องจากว่าเราจะไม่ต้องเสียตัวขาเมาส์นะปกติแล้วรุ่นอื่นเนี่ยมันจะต้องแกะตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็แกะหมุดออกมาถึงจะถอดน็อตได้ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านหน้าต้องแกะนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ทำออกมาได้ดีเขามีน็อตให้2ตัวนะครับ1 2เป็นไขควงเล็กไขควงแฉกนะครับแฉกเล็กๆแบบนี้เลยนะเหมือนไขควงมือถือนะครับแล้วก็เอามาหมุนน็อตออกเลยน็อตมี2ตัวนะครับ1ตัวด้านนี้แล้วก็อีก1ตัวดังด้านซ้ายนะครับน็อตขนาดเท่ากันสลับกันได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นแกะครับค่อยๆแซะแล้วก็ถอดเลื่อนมาด้านหลังนะครับเลื่อนถอยมาด้านหลังนิดนึงแบบถอยออกมานะครับเพราะว่าด้านหน้าจะเป็นสลักอยู่ค่อยๆแง้มออกมาเนี่ยครับคุณก็จะสามารถถอดแบบนี้ได้เลยเขาทำมาได้ดีมากนะครับแล้วก็บริเวณนี้ทำออกมาเผื่อซ่อมด้วยนะสามารถที่จะดึงสลักตรงนี้ออกมาได้เนี่ยครับเขาเป็นสลักระหว่างด้านบนกับด้านล่างด้านบนจะมีแผงด้วยนะตรงนี้คุณก็ดึงสลักออกมาแล้วก็ทิศทางอาจจะจดจำไว้นิดหน่อยนะครับจะอยู่ท่านี้นะตรงนี้นะครับกลับด้านจริงๆก็เสียบไม่ได้หรอกแต่ว่าอาจจะจำทิศทางไว้นิดนึงนะครับหลังจากนั้นมาดูแผงวงจรครับตัวแผงวงจรเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้มีสวิตช์ที่เป็นสวิตช์ไร้เสียงตรงนี้นะครับเราจะต้องถอดบอร์ดตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะบัดกรีใหม่นะครับเขามีน็อตอยู่1 2แล้วก็ฝั่งด้านนี้3 4แต่ฝั่งด้านนี้อย่าเพิ่งถอดนะไม่ต้องนะครับเราหมุนน็อตเฉพาะตรงนี้ก็พอนะครับหมุนเพื่อถอดตัวบอร์ดออกมาน็อตขนาดเรียวนะครับค่อยๆถอดนะทั้งหมดตอนนี้ถอดน็อตมา4ตัวแล้วนะครับลองเงี้ยมๆดูก่อนว่าสามารถงัดได้หรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้ก็อาจจะจำเป็นจะต้องถอดเพิ่มนะครับตอนนี้ผมก็ถอดเป็นครั้งแรกเหมือนกันโอเคมาถอดตัวนี้เพิ่มครับไซส์เดียวกันนะครับลองแง้มดูนิดนึงโอเคตัวล้อตรงเนี้ยต้องดูว่าล้อเขามีโอกาสจะหลุดออกมาพร้อมกันหรือเปล่านะครับการซ่อมพวกนี้ต้องค่อยๆผมก็มาซ่อมพร้อมๆกันนี่แหละนะครับตัวแรกในการซ่อมนะครับ M650 ก็คือตัวแรกเก็บน็อตให้เป็นกลุ่มนะครับตอนนี้ล้อก็หลุดออกมาแล้วนะครับอาจจะจำทิศทางไว้นิดนึงว่าล้ออยู่ท่าไหนต้องอยู่ท่านี้วางเอาไว้นะครับมาดูว่าบอร์ดถอดออกมาได้หรือยังโอเคได้แล้วครับเราต้องถอดบอร์ดออกมาแล้วก็ต้องดูเรื่องของขั้วแบตเตอรี่ด้วยนะจะมีขั้วตรงนี้นะครับค่อยๆแซะขั้วออกมาก่อนนี่นะเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ออกมาพร้อมกันหมดเลยนะครับทั้งขั้วตรงบริเวณก้นแบตเตอรี่ทั้ง2ฝั่งก็ออกมาด้วยนะนี่นะจะออกมาแบบนี้ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาปล่อยไว้แบบนี้แหละนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะถอดตัวสวิตช์ฝั่งคลิกซ้ายนะตัวนี้ก็เอากลับไปที่เดิมนะครับถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปดึงออกมาก็ได้นะครับเราก็จะเอาตัวเนี้ยใส่กลับเข้าไปไว้ก่อนตรงนี้นะทิศทางของเขาสังเกตดูตรงนี้สีแดงก็ต้องอยู่ท่านี้เดี๋ยวจะลืมนะครับก็โอเคนี่นะแล้วก็วางเอาไว้นะครับน็อตก็เอาวางเอาไว้ลำดับถัดมาครับผมก็จะละลายเอาตะกั่วออกเพื่อที่จะดึงตัวคลิกซ้ายตัวนี้ออกมานะครับต้องจำทิศทางให้ดีๆนะก็เป็นตัวนี้นะครับเราก็จะละลายแล้วก็ใช้ตัวนี้ดูดตะกั่วออกมานะครับ
พอละลายแล้วก็ดูดตะกั่วออกก็จะเป็นแบบนี้นะครับสังเกตดูตะกั่วหายหลังจากนั้นเราก็ถอดตัวสวิตช์ออกมาเลยนะครับสังเกตไหมครับถอดง่ายมากโอเคนี่นะครับเป็นสวิตช์เหลือง2ขานะแบบนี้ลองดูเทียบกันนะครับฝั่งขวาคือตัวที่ซื้อมาใหม่ยังไม่ได้ใช้ไม่มีตัวหนังสือเหมือนกันเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นของแท้เหมือนเป๊ะแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนเป๊ะการออกแบบทุกอย่างนะครับคราวนี้ก็เอามาเสียบเข้าไปตามปกติเลยครับด้านไหนก็ได้ครับเขาเป็นสวิตช์ท็อกเกิลเฉยๆนะครับเสียบเข้าไปดันเบาๆค่อยๆดันนะครับให้แน่นๆให้สุดๆเลยนะครับก็ใส่แบบนี้เลยนะครับโอเคอีกอันนึงครับแค่นี้ก็ลองดูใกล้ๆครับผลงานการใส่ตะกั่วก็ประมาณนี้นะครับธรรมดาทั่วไปตะกั่วคุณภาพดีก็เงาดีถือว่าโอเคพร้อมใช้งานต่อครับลองทดสอบกดดูนิดนึงไม่มีเสียงสัมผัสโอเคเหมือนกันของใหม่ของเก่าเหมือนกันครับพร้อมประกอบกับเหมือนเดิมใส่บริเวณที่เป็นขั้วแบตเตอรี่ครับ2ฝั่งค่อยๆดันเข้าไปนะครับกดตรงนี้ไว้แล้วก็ลองเลื่อนด้านล่างนิดนึงว่าเขาลงหรือเปล่านะครับกดตรงนี้ดีกว่าใกล้ๆนี่นะครับแล้วก็เลื่อนโอเคเลื่อนได้ปกตินะครับเสร็จแล้วย้อนกลับเอาล้อกลิ้งมาใส่โอเคลงล็อกแล้วนะครับตรงนี้นะแล้วก็ขันน็อตลูกกลิ้งแล้วนะครับ2ตัวขันน็อตที่แผงอีก1ตัวนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเกี่ยวกับการประกอบบอร์ดนะครับโอเคลองเช็คอีกทีหนึ่งให้ได้นะครับลองเช็คปุ่มกดตรงนี้โอเคทุกอย่างดูโอเคแล้วนะครับล้อกลิ้งได้ปกติจากนั้นประกอบแจ็คไฟกลับครับแจ็คแผงควบคุมด้านข้างนะครับดูนิดนึงเขาต้องดูท่านี้นะครับเพราะว่าขั้วแล้วก็ขาต้องอยู่ท่านี้นะครับสังเกตดูดีๆแล้วก็เสียบเข้าไปโอเคในการใส่กลับก็ให้ยัดด้านบนก่อนค่อยๆนะถ้าไม่ลงล็อกไม่ต้องฝืนนะครับบางทีเขาอาจจะต้องขยับให้จังหวะได้นะครับตรงนี้ต้องค่อยๆเพราะว่าเขาจะมีสลักอยู่ด้านบนอยู่แล้วโอเคลงแล้วครับพร้อมโอเคเสร็จแล้วครับใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปพร้อมทดสอบเปิดครับไฟติดนะครับพร้อมเชื่อมต่อไฟด้านบนติดทุกอย่างโอเคครับปิดฝาครับเสร็จแล้วสเต็ปถัดไปก็ใช้งานได้ตามปกติครับการซ่อมเมาส์ก็มีเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าสวิตช์เสียหรือใช้ไม่ได้บางทีอาจจะเป็นที่ตัวสวิตช์เองเสียก็เปลี่ยนใหม่นะครับเท่านี้เองลักษณะการซ่อมเมาส์ Logitech M650 หรือรุ่นเทียบเคียงก็ประมาณนี้นะครับต้องเป็นรุ่นที่ใช้สวิตช์ไร้เสียงนะเวลากดแล้วจะเสียงดังกึกๆไม่มีเสียงคลิกๆนะครับเพราะว่าเมาส์รุ่นนี้จะเป็นสวิตช์อีกแบบหนึ่งเป็นสวิตช์ที่เป็นลักษณะแบบนี้มันไม่มีเสียงนะครับก็ถือว่าโอเคราคาแพงหน่อยแต่ก็เงียบดีนะครับเอามาให้ชมประมาณนี้ท่านใดที่มีคำถามหรือติดตรงไหนคอมเมนต์เอาไว้ได้เดี๋ยวจะรีบมาตอบเพิ่มให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ